อ่าครับวันนี้ก็มาพบกับหมูน้อยอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึง characteristic นะครับ of candle นะครับหรือก็คือเราพูดกันง่ายๆคือบทบาทหรือท่าทางของตัวแท่งเทียนนี่เองนะแท่งเทียนเขาจะมีการแสดงความรู้สึกอย่างไรนะครับผ่านตัวเทนนะครับผ่านตัวเทนหรือผ่านตัวเองว่าของเราถ้ามีแท่งเทียนแท่งนี้อยู่นะครับในเทนนั้นๆจะเกิดอะไรบ้างนะครับซึ่งแน่นอนว่าตัวแท่งเทียนตัวนี้นะครับมันก็มาจากแอปนะครับ Candice Japanese นะครับ Candle Stick Index นะครับอันนี้ผมโฆษณาให้เจ้าของเขาหน่อยนะครับก็ปรับปรุงโดยคุณเจมส์นะครับและแพทนะครับถ้าสนใจก็หาเลือกซื้อกันได้นะครับว่ารูปแบบก็จะเป็นดังรูปนะครับว่าโอเคมีกลุ่มของแท่งเทียนนะครับส่วนตัวที่ผมออกมาเนี่ยคือได้แนวคิดมาจากตัวนี้แล้วก็จะมีเนื้อหาบางส่วนเนี่ยนะครับมาจากแอปตรงนี้นะครับก็โฆษณาให้เจ้าของแอปเขานะครับเผื่อใครสนใจลองไปดูเกี่ยวกับตัวแท่งเทียนนี้นะครับก็มีการพัฒนานะครับแล้วก็มีการเซฟกันอะไรก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับตัวแท่งเทียนเนี่ยที่ผมสรุปได้นะครับมันก็อาจจะไม่ตรงกับรูปแบบที่มีอยู่ตอนนี้ที่เซิร์ชกันได้นะครับก็รูปแบบก็จะมีหลายอย่างครับที่เรามาเจอกันบ่อยๆเลยเนี่ยก็อยู่ในส่วนของไอ้ตัวโดจิใช่ไหมครับโดจิเนี่ยเราก็จะเจอกันบ่อยๆนะครับ Enough Event Star Marubasu นะครับ Hanging Man Hanami Hammer นะครับโฮชิจูจิคาราคาซาคิกเกอร์ซิกแนลมอร์นิ่งสตาร์นะครับ Picking นะครับ Picking Shooting Star แล้วก็ Window นะครับตรงนี้เนี่ยเราพูดกันตามตรงว่ารูปแบบของมันเนี่ยนะครับมีหลายแบบนะครับแต่ว่าเราก็สรุปตรงสำคัญเนี่ยนะครับที่ผมคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าผู้ที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของตัวแท่งเทียนเนี่ยนะครับเราก็เลยมาแชร์ความรู้กันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับคราวนี้สิ่งที่ทุกคนเนี่ยเรียนรู้ได้ที่สุดเลยนะครับก็ในส่วนของตัวแท่งเทียนเนี่ยนะครับแท่งเทียนเนี่ยจะเป็นอะไรที่ทุกคนเนี่ยนะครับรู้จักนะครับรู้จักอยู่แล้วนะครับผมขอเกริ่นนำนิดนึงนะครับในตัวแท่งเทียนเนี่ยแท่งเทียนที่เรารู้จักเนี่ยก็จะมีตรงนี้นะครับแท่งเทียนเขียนเป็นตรงนี้คร่าวๆนะครับก็นี่คือเป็นรูปแบบของแท่งเทียนนะครับถ้าopen นะครับ low high นะครับ close ถ้าตรงนี้เนี่ยนะครับก็เป็นในรูปแบบของแท่งเทียนขาขึ้นนะครับผมก็จะใช้เป็นลูกศรตัวนี้นะครับลูกศรตัวนี้ลูกศรขึ้นนะครับและหากถ้าเป็นลูกแท่งเทียนขาลงเนี่ยก็จะใช้เป็นรูปแบบขาลงนะครับรูปแบบขาลงดังนี้นะครับก็จะรูปแบบที่จะเห็นเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้นะครับตัวก็จะเอียงนิดหนึ่งนะครับไฮโลยังเหมือนเดิมนะครับไฮโลเหมือนเดิมแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือตรงนี้ Open ตัวนี้โค้ดนะครับส่วนใหญ่ในการเขียนแท่งเทียนเนี่ยนะครับถ้าเป็นตัวไส้สีขาวเนี่ยเขาจะให้เป็นน้ำหนักขึ้นแต่ถ้าเป็นเส้นสีทึบๆเขาจะให้เป็นลงนะครับนี่คือรูปแบบของแท่งเทียนปกตินะครับคราวนี้เรามาดูในส่วนของตัวแท่งเทียนโดจินะครับโดจิเนี่ยก็โดยส่วนใหญ่ก็คือถ้าสมมุติคนที่เคยอ่านกราฟแล้วนะครับก็จะเห็นแท่งเทียนโดจิตรงเนี้ยนะครับโดจิที่ผมเขียนตรงนี้นะครับเป็นรูปแบบของความสมดุลคือแรงซื้อกับแรงขายเท่ากันนะครับโดจิเนี่ยเราจะเห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเราเห็นโดจิขึ้นมาอยู่ในตามเทรนของเราก็ตามขึ้นมาเจอโดจิเนี่ยส่วนใหญ่ในถ้าเป็นอยู่ช่วงบนเนี่ยเราจะคิดว่ามันจะลงแล้วนะครับแล้วถ้ามันลงอยู่เจอโดจิแล้วก็จะคิดว่ามันขึ้นนะครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับ
มันอาจนะครับมันอาจจะบอกว่าตรงนี้เป็นขาขึ้นหรือขาลงก็ได้นะครับตามที่ผมพูดมาเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะมาชี้แจงกันเลยนะครับคือในเรื่องของตัวสัญญาณเมื่อเกิดสัญญาณโดจินะครับจะเกิดขึ้นตรงไหนก็ตามเนี่ยนะครับมันจะมีเงื่อนไขของมันแตกต่างกันนะครับหากนะครับโดจิตรงนี้นะครับอยู่สูงสุดของเทรนดังรูปตรงนี้นะครับมันก็จะบอกว่าสัญญาณเนี่ยมีโอกาสกลับตัวแล้วเกิดขึ้นนะครับและเห็นไหมครับตรงนี้เป็นในส่วนของช้อยที่1เองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีโดจิเกิดขึ้นและแท่งโดจินั้นตรงนั้นมีวอลลุ่มมากกว่าปกติเห็นไหมครับตัวนี้ VL ตัวนี้แท่งเทียนแสดงว่าอะไรครับมีการต่อสู้หรือมีการไฟท์กันเกิดขึ้นที่ตรงนี้ละมีการเกิดขึ้นตรงนี้มันก็จะบอกว่าโอเคถ้าเกิดมีวอลลุ่มเกิดขึ้นมีโอกาสเลยที่แท่งเทียนนั้นเนี่ยจะปรับขึ้นหรือปรับลงที่มีความรุนแรงได้นะครับแน่นอนนะครับอันนี้ก็คือเป็นประเด็นที่2ถูกไหมครับเกี่ยวกับเรื่องวอลลุ่มนะครับเราผมเขียน1ตรงนี้2ตรงนี้3ครับโดจิจะยืนยันว่าเป็นทิศทางใดได้ต่อเมื่อมีแท่งเทียนยาวชี้นำนะครับโอเคผมก็จะเขียนเป็นอันหนึ่งนะครับซึ่งอาจจะไอ้นี่นิดนึงนะครับนี่แท่งเทียนโดจินะครับจะเป็นแดงขึ้นปุ๊บมีแท่งเทียนตรงนี้ปุ๊บขึ้นไปเนี่ยแท่งเทียนเนี่ยก็จะชี้นำขึ้นไปด้านขึ้นต่อไปนะครับแล้วก็แน่นอนว่าแท่งเทียนเนี่ยพอมันลงมาเนี่ยนะครับแล้วมีเกิดโดจิแล้วมีชี้นำลงมาเนี่ยแท่งเทียนก็จะเป็นทิศทางลงมาอีกนะครับเมื่อเกิดตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่ารูปแบบของแท่งเทียนเนี่ยมี3ละนะครับอันนี้เดี๋ยวผมก็จะลบนะครับลบไปแล้วเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังทีหนึ่งก่อนนะครับอันนี้เป็นชาร์ตของคาแรคเตอร์ของแท่งเทียนทั้งหมดนะครับเราก็มาดูตรงนี้นะครับผมขอลบตรงข้อมูลนี้ก่อนนะครับในส่วนที่ตัวของที่ไม่จำเป็นออกไปเพราะว่าเวลาที่เราดูแท่งเทียนแล้วอะไรแล้วเนี่ยมันจะได้ดูง่ายนะครับแท่งเทียนดูง่ายปื๊ดนะครับลบไปก่อนนะครับเราจะสรุปไปนะครับเพื่อให้แท่งเทียนเนี่ยมันดูง่ายหน่อยนะครับตรงนี้ก็จะเห็นว่าผมลบยาวเลยนะครับมี1 2 3ละโอเคพอลบหมดแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นแล้วว่าโอเคแท่งเทียนตรงเนี้ยนะครับแท่งเทียนตรงเนี้ยมันเกิดอะไรกันได้บ้างนะครับนะครับเรามาทวนกันนิดนึงนะครับว่าโอเครูปแบบที่1เลยนะครับรูปแบบที่1คือเมื่อโดจิอยู่ศูนย์สุดของเทนก็จะบอกว่าราคานั้นอาจจะปรับลงได้อันที่2เมื่อมีสัญญาณโดจิเกิดขึ้นแล้วมีวอลลุ่มเยอะ VL เยอะทำให้มันสามารถปรับขึ้นหรือลงได้ในทิศทางที่รุนแรงนะครับข้อ3เลยนะครับก็คือเมื่อเกิดแท่งเทียนโดจินะครับโดจิที่เกิดขึ้นแล้วมีแท่งชี้นำขึ้นก็แสดงว่าเทรนนั้นจะเป็นขึ้นแต่แน่นอนถ้าเกิดโดจิแล้วมีแท่งแดงลงมาชี้นำก็จะเป็นทิศทางลงนะครับส่วนในกรณีที่4นะครับกรณีที่4กรณีที่4นี่เกี่ยวกับโดจิเหมือนกันนะครับโดจินี่จะมีการพูดถึงมากเพราะว่าเป็นแท่งเทียนที่ทุกคนเนี่ยรู้จักแล้วจะมองแนวโน้มไปทางด้านลบมากกว่าทางด้านบวกนะครับเมื่อเกิดเขาบอกว่าเกิดแกปนะครับมีแท่งเทียนปุ๊บนี่เป็นขาขึ้นเสร็จเปิดแกปโดจิเปิดตรงนี้นะครับแกปคือช่องว่างนะครับแกปคือช่องว่างแล้วผมจะสรุปโดยละเอียดอีกทีหนึ่งตอนช่วงท้ายของสไลด์นะครับพอเกิดแกปตรงนี้เนี่ยก็แสดงว่าตรงเนี้ยนะครับแกปขึ้นหรือแกปลงก็ตามนะครับอันนี้แกปขึ้นใช่ไหมครับต่อไปเราลองมาดูแกปลงตึ๊ดแล้วเกิดโดจิตรงช่วงลงตรงนี้นะครับเกิดแกปเนี่ยก็แสดงว่าตรงเนี้ยตรงจุดตรงนี้เป็นแนวรับแนวต้านที่สำคัญนะครับราคานะครับก็อาจจะดิดขึ้นหรือดิดลงก็ได้นะครับตรงส่วนนี้เราก็ยืนยันไปทั้งหมด
4รูปแบบละที่เกี่ยวกับตัวเรื่องของโดจินะครับต่อไปนี่พูดถึงว่าเขาบอกว่าโดจิเนี่ยมีการ stop loss เมื่อราคาแท่งเทียนปัจจุบันเนี่ยนะครับมีจุดต่ำกว่าของแท่งก่อนหน้านะครับของการเกิดโดจินะครับโดจินะครับมันต้องอยู่ที่ขึ้นรูปแบบเนี่ยโอเคถ้าสมมติปื๊ดถูกไหมครับเกิดโดจิก่อนหน้าขึ้นมาเป็นเทรนของสูงสุดนะครับและถ้าสมมติมีราคาปิดต่ำกว่าตรงนี้เห็นไหมครับก็เป็นจงจุด stop loss ตรงนี้แล้วนะครับหรือจะเกิดเป็นเรื่องของตัวไซด์เวย์ที่มันยึกยักอย่างนี้ก็ตามถ้าเมื่อเกิดโดจิปุ๊บมีราคาทำนิวโรเนี่ยต้องระวังละนะครับโดจิเนี่ยถือว่าเป็นแนวรับแนวต้านที่สำคัญเมื่อเกิดเทรนนะครับเมื่อเกิดเทรนก็อย่างนี้เป็นเทรนนะครับแล้วเกิดโดจิขึ้นราคาแท่งเทียนเนี่ยอาจจะวิ่งขึ้นไปต่อนะครับก็เป็น forward ขึ้นมาแต่ตรงจุดตรงนี้นะครับเป็นจุดไฟนะครับเป็นจุดที่ต่อสู้ตรงนี้ถือว่าเป็นแนวรับแนวต้านที่สำคัญนะครับราคาแท่งเทียนจะไปอีกเท่าไหร่ไม่รู้แต่พอมาถึงตรงนี้ก็จะมีการสู้กันอยู่ดีนะครับแต่เมื่อแท่งเทียนตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันจะเริ่มหมดนะครับเริ่มหมดเนี่ยหมดแรงขายเนี่ยนะครับเมื่อเกิดอะไรครับ Indicator Oversold นะครับตาม Indicator ที่ใช้เนี่ยก็คือ STO นะครับหรือ Stochastic นะครับ Slow นะครับแล้วก็ราคาแท่งเทียนเนี่ยมีการทิ้งไหลแล้วก็ตรงนี้ STO มีค่าต่ำกว่า20นะครับต่ำกว่า20ปุ๊บตรงโดจิตรงนี้เข้ามาเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับตัวนะครับหรือแรงขายหมดแล้วมีโอกาสเป็นไปได้เนี่ยก็ต้องดูรูปแบบประกอบอีกนะครับจริงๆผมก็มีรูปเหมือนกันนะแต่เดี๋ยวไว้ผมจะมาชี้ให้ดูอีกทีหนึ่งในสไลด์หน้าแล้วกันครับเพราะว่าวันนี้รู้สึกว่าเสียงไม่ค่อยดีเลยเป็นหวัดหน่อยนะครับนะครับพูดถึงโดจิต่อดีกว่าเพราะว่าค่อนข้างที่จะมีรายละเอียดเยอะนะครับเป็นการเขาเรียกว่าเปิดตัวกันแบบมหาศาลเลยนะครับบอกว่าเมื่อมีแรงซื้อต่อเนื่องนะครับแท่งเทียนเขียวต่อมาหลายแท่งนะครับและอินดิเคเตอร์นะครับเกิดโอเวอร์บอทแล้วเนี่ยก็จะบอกว่าจุดเริ่มต้นของขาลงนะครับหรือจริงๆแล้วจึงไม่ได้อะไรครับมันเหมือนว่าตัวเนี้ยเทรนมันจะหมดแรงเนี่ยขึ้นใช่ไหมครับและเกิดโดจิตรงขึ้นมาตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับตรงนี้ผมเขียนให้เป็น1แล้วกันนะครับเกิดขึ้นเป็นจุดปุ๊บเนี่ยแล้วก็คือ STO มากกว่า80บอกตรงเนี้ยเขาบอกว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการที่เกิดขึ้นเท่านี้มีโอกาสที่เทรนจะกลับตัวเพราะมีการซื้อเกินนะครับในทางกลับกันนะครับว่าหากตรงนี้นี่คือพูดถึงไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ตรงเนี้ยมี MA 200 วัน MA 200 วันก็คือเป็นเส้นค่าเฉลี่ยเมื่อเกิดโดจิปังขึ้นมาตรงนี้ไม่ผ่านตรงนี้เป็นอะไรครับเป็นแนวต้านนะครับแต่ว่าถ้าสมมติเกิดโดจิอีกแท่งหนึ่งนะครับจากเทรนขาลงตรงนี้ก็จะกลายเป็นแนวรับนะครับที่สำคัญนะครับเมื่อเจอเส้น200วันเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะมองว่าเส้น200วันเนี่ยเป็นเส้นของนักลงทุนระยะยาวนะครับถ้าสมมติเส้นต่ำกว่า200วันเนี่ยก็ไม่น่าเล่นแล้วนะครับต่อไปประเด็นคือเมื่อราคาทำนะครับจุดสูงสุดอย่างต่อเนื่องแล้วเกิดโดจิในตำแหน่งที่โดจิเกิดขึ้นนะครับในแนวต้านของแต่ละช่วงนะครับแนวต้านเนี่ยนะครับก็คืออาจจะเป็นเส้นค่าเฉลี่ยหรือเทรนไลน์ของเราก็ได้นะครับแล้วแต่ที่ว่าเราจะกำหนดมานะครับนี่เราลองมาดูภาพนะครับตืดแล้วสมมุติมีแนวต้านตรงนี้นะครับขึ้นไปชนปังเลยโดจิเกิดขึ้นตรงนี้นะครับแสดงถึงแนวต้านถูกไหมครับก็คือขึ้นไปแล้วนี่เกิดโดจิแสดงว่าตรงนี้เป็นจุดแล้วครับจุดไฟจุดต่อสู้นะครับกดต่อสู้ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแนวต้านละเป็นแนวต้านนะครับเมื่อเกิดแนวต้านจะเป็นเส้นค่าเฉลี่ยก็ดีเทรนไลน์ก็ดีนะครับก็เป็นอย่างนั้นหมดนะครับ
ต่อไปนะครับเมื่อโดจินะครับทำจุดสูงสุดใหม่แล้วแท่งเทียนต่อไปนะครับปิดต่ำกว่าโลของเดิมเนี่ยแสดงว่าอะไรนะครับแท่งเทียนตรงนี้ปิดต่ำกว่าโลของแท่งนี้แสดงว่าจุดเริ่มต้นของเทรนขาขึ้นนะครับขาขึ้นนี่อะไรครับได้จบลงแล้วนะครับไม่ได้เกิดขึ้นแล้วนะครับจบลงแล้วนะครับลองดูตรงนี้นิดนึงผมว่าผมทวนมาแล้วนะใช่ไหมครับขึ้นไปแล้วเกิดโดจินะครับและอีกแท่งหนึ่งปิดต่ำกว่าโลปุ๊บใช่ไหมครับก็เป็นสัญญาณของการกลับตัวก็ราคาเนี่ยก็เหมือนเจอยูเทิร์นแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของขาลงนะครับเทรนขาลงเนี่ยได้เกิดขึ้นแล้วนะครับก็ในส่วนของโดจิเนี่ยนะครับมันก็เสร็จไปแล้วนะครับก็ต่อไปเนี่ยนะครับต่อไปก็จูจิกับโดจิเนี่ยจริงๆก็เผื่อจริงๆแล้วก็คือเป็นพี่น้องกันนะครับแต่ว่าจูจิเนี่ยจะมีแรงขายที่มากกว่าถูกไหมครับแท่งเทียนตัวนี้ถือว่าเป็นจุดที่เกิดแรงขายเมื่อเกิดอะไรก็ตามสมมติเป็นแท่งเทียนนี้ปุ๊บมาเจอจูจิปุ๊บเป็นการบอกว่าตรงนี้มีแรงขายนะครับซึ่งมีน้ำหนักในการทิศทางที่จูจิเนี่ยจะเป็นทิศทางของการที่ว่ากดลงมากกว่านะครับส่วนถ้าเป็นโดจิจะเป็นลักษณะของสัญญาณกลางๆนะครับกลางๆแต่อันนี้จะเป็นลักษณะของการกดลงนะครับเมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยจะเห็นว่าในเรื่องของจูจิเนี่ยนะครับราคาเนี่ยเปิดและปิดเนี่ยจะเป็นจุดเดียวกันนะครับแต่ละเปิดปิดนะครับและจุดต่ำสุดเป็นจุดเดียวกันมีไส้เทียนข้างบนยาวนะครับมีไส้เทียนข้างบนยาวเนี่ยก็เห็นได้แล้วว่าโอเคตรงเนี้ยจุดตรงนี้เป็นจุดที่มีแรงขายค่อนข้างมากแล้วถ้าประกอบด้วยว่าจุด slow castic นะครับอยู่ในช่วงเนี่ยมากกว่า 80% เนี่ยนะครับก็จะบอกถึงว่าราคานั้นน่ะค่อนข้างจะถูกทิศทางที่มีการขายนะครับมีการขายที่มากนะครับก็ทำให้เทรนตัวนั้นปรับตัวลงได้นะครับลองมาดูนะครับเห็นไหมครับแท่งต่อไปถ้าสมมุติทำโลก็ไปเลยนะครับอันนั้นเป็นในรูปแบบของการกลับตัวนะครับแต่เขาบอกว่าถ้าจูจิเนี่ยอยู่ในแท่งช่วงไซด์เวย์เนี่ยในกรอบแคบๆแท่งนี้บอกได้แค่มีแรงขายนะครับก็เราจะดูได้ตึงใช่ไหมครับแล้วเกิดจูจิมันก็คือยังราคายังไม่เป็นไหนก็คือว่าแท่งนี้มีแรงขายแต่ก็ยังอยู่ในแนวโน้มราคาแนวรับแนวต้านนะครับresistance กับตัว support ก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับแต่แน่นอนนะครับว่าถ้าจูจิเนี่ยนะครับวิ่งลงมาแล้วมาเกิดจูจิตรงเนี้ยราคาตรงนี้เนี่ยนะครับก็คือจะบอกว่าแรงขายเนี่ยมันยังมีอีกนะครับจนกว่าจะมีแท่งเทียนที่ทำราคาปิดสูงกว่าตรงจูจิตรงเนี้ยก็จะเป็นบอกถึงสัญญาณที่กลับตัวได้นะครับดังนั้นแท่งเทียนเนี่ยก็จะมีหลายแบบนะครับอันนี้เราลองดูจูจินะครับอันนี้ต่อไปก็ชูชินะครับโฮชินะครับก็สำหรับโฮชิเนี่ยผมก็ไว้ว่ากันคลิปหน้าแล้วกันนะครับวันนี้รู้สึกเสียงไม่ค่อยดีเลยนะครับเสียงไม่ค่อยดีแล้วก็มีสัญญาณรบกวนค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับคนที่สนใจเรื่อง candlestick นะครับก็อย่าลืมนะครับติดตามนะครับว่าการวิเคราะห์ candlestick เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับต่อไปเนี่ยเราลองมาติดตามชมกันนะครับหากถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็จะได้รับชมผลงานใหม่ๆของผมได้นะครับสวัสดีครับ